เราก็เข้ามาในวัยของ mid life แล้วนะพี่บวงรู้ไหมพี่บวงเข้าเกณฑ์ mid life แล้วนะ35ขึ้นนะเอออ่าพี่บวงรู้จัก mid life crisis ไหมว่ามันคืออะไรในมุมของพี่บวงเคยประสบไหมเข้าใจว่ายังไงคือเท่าที่เข้าใจก็คือมันเป็นช่วงวัยอายุที่มันอาจจะทำให้คนในช่วงนี้รู้สึกเคว้งคว้างในชีวิตเหรอไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไรไร้จุดหมายอะไรแบบนี้เหรอหรือว่าอาจจะเป็นวัยที่ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาหนักๆในชีวิตจนรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันทรมานมันรับมือไม่ไหวแบบนี้ไหมความหมายแบบนั้นไหมผมว่าความหมายมันไม่ตรงกับที่พี่บวงพูดสัทีเดียวแต่มีความใกล้เคียงอยู่สูง อืมในมุอืมมของผมเนี่ยผมคิดว่า midlife crisis มันเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นเฉพาะกับสังคมในยุคหลังๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีใครมีปัญหาวิกฤตวัยกลางคนเท่าไหร่แต่ในยุคที่อืมมันมีการพูดคุยเปรียบเทียบและมันเป็นสังคมปัจเจกสังคมแห่งอินดิวิวดเนี่ยผมอืมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในข้อสอบไฟนอลชีวิตที่หลายๆคนจะต้องเจอเป็นส่วนมากเพียงแต่ว่าสำหรับบางคนข้อสอบข้อนี้มันผ่านไปได้ด้วยง่ายสำหรับบางคนอืมข้อสอบข้อนี้ทำให้ผ่านไม่ได้เลยสำหรับบางคนแม่งทำลายชีวิตเพราะว่าข้อสอบมันยากเกินแล้วก็สติแตกอันเนี้ยอืมเป็นสิ่งที่หลายคนพบเจอเป็นช่วงเวลาที่นานแล้วหลายคนก็พูดถึงกันเยอะอยู่พอสมควรนะในคำนิยามที่หลายๆคนเขาพูดกันเรื่องของ midlife crisis เนี่ยเขาจะอธิบายว่ามันเป็นช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมานะในวัยประมาณ35ถึง55เนี่ย พอสติปัญญาของมึงมันเก็บประสบการณ์จนถึงจุดหนึ่งมันก็จะเกิดช่วงเวลาของการทบทวนและเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่าเราทำอะไรอยู่เราเป็นใครเราชอบตัวเองแบบนี้ไหมโดยที่ก่อนหอืมน้านี้เนี่ย midlife crisis เนี่ยมึงต้องโตในระดับหนึ่งแล้วก็อืมท็อปิกที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้คนต้องทบทวนมากๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง career path หรือเป็นเรื่องของหน้าที่การงานแต่ผมรู้สึกว่า midlife crisis มันมีการ transform เล็กๆน้อยๆจากการเปลี่ยนไปของสังคมและเทคโนโลยีที่มันเข้ามามากขึ้นความเป็นปัจเจกมากขึ้นอย่างแรกคือผมรู้สึกว่า midlife crisis มันไม่ได้มาพบเจอกันตอน35-40กูรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแล้วหลายๆคนเนี่ยมาพบตอน25ไปไอ้คำถามกับการทบทวนตัวเองหรือตั้งคำถามว่าไอ้ชีวิตเราทุกวันนี้เราโอเคกับมันไหมตัวตนที่เราเป็นวันนี้เราทำเพื่อ please คนอื่นกิจกรรมงานทุกวันนี้เราชอบมันมากน้อยแค่ไหนไอ้คำถามเนี่ยอืมอืมจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเข้ามันไม่ใช่คำว่าไม่ควรเนี่ยจริงๆแล้วที่ผ่านมามันไม่เคยเข้าไปในสมองของเจนวัยรุ่นมีหน้าที่ในการ explore โลกเข้าใจสังคมเข้าใจตัวเอง แต่ว่าในยุคปัจจุบันพอข้อมูลมันหลั่งไหลเนี่ยมึงมีวิกฤตวัยรุ่นในการลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่แล้วมึงยังต้องทบทวนตัวเองไปในอีกเวลาเดียวกันมันก็เลยเป็นความท้าทายที่บางคนอาจจะเจอแบบนี้ซึ่งสำหรับผมอะผมเป็นคนกรณีนั้นผมรู้สึกได้ว่าพอเราย้อนกลับไปแทร็กเนี่ยผมเป็นคนที่ดีลกับ midlife crisis เร็วกว่าในยุคก่อนหน้านี้พี่บวงมีปัญหาเรื่องนี้ไหมไอ้ midlife crisis เนี่ยไม่นะไม่เคยมีผมรู้สึกว่าคือช่วงที่โจยเสียเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ชีวิตผมก็เป๋ไปนะแต่ผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นปัจจัยภายนอกอะอ่า ผมคิดว่า midlife crisis มันน่าจะเป็นปัจจัยภายในไหมหรือใช่ว่าจริงการที่สูญเสียครอบครัวก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิด midlife crisis ได้ไหมเป็นไปได้แบบพ่อแม่เสียอะไรแบบนี้ผมว่าเป็นไปได้คือมันไม่ใช่ mid life crisis ที่เกิดจากการที่มีคนเสียแต่พอมึงสูญเสียคนที่สำคัญในชีวิตไปแล้วเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือนให้กับตัวมึงเองกับการที่มึงวิเคราะห์ทุกอย่างใหม่โดยเฉพาะคนที่อาจจะแบบผูกพันมากๆหรือพึ่งพาอีกคนหนึ่งเนี่ยอืพอมันม ขาดสิ่งที่สำคัญในชีวิตไปมันก็เริ่มเกิดการทบทวนใหม่ไอ้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นโปรเซสที่ตามมาจากการสูญเสียคนสำคัญในชีวิตได้พี่หวงก็จริงๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาแหละหลังจากที่ผมเสียน้องชายไปมันทำให้ชีวิตผมมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเอาจริงๆคือที่ผมสักเนี่ยก็เพราะว่าถ้าจะมองย้อนกลับไปนะพูดได้เต็มปากเลยว่าเพราะว่าเสียน้องชายจริงเหรอก็เลยสักฮู้เออเฮ้ยเพราะว่าไอความคิดที่อยากจะสักเนี่ยมันเป็นความคิดที่อยู่ในหัวผมมานานมากแล้วเว้ยแต่ว่าพอผมเสียน้องชายไปผมจำได้เลยวันนั้นนะผมวิ่งอยู่ตอนเที่ยงคืนผมจำได้แม่นเลย วิ่งอยู่ตอนเที่ยงคืนแล้วผมก็คิดว่าแบบเชี่ยแม่งชีวิตมันก็ไม่เที่ยงนะอยากทำอะไรแม่งก็น่าจะทำว่ะแล้วผมโทรหาช่างสักเลยบอกพี่พรุ่งนี้ผมเข้าไปสักนะตอนเที่ยงคืนอ่ะแล้วแบบนอนตื่นมาก็ไปสักเลยมันคนเดียวเลยแค่นั้นเลยเชี่ยเออมันก็
ผมว่ามันก็มีส่วนกระทบมันเหมือนแบบมันเป็นช่วงเวลาที่คนมันเริ่มจะสูญเสียคนที่มันใกล้ชิดแล้วอาจจะเป็นแบบน้องพ่อแม่หรือแบบมีลูกแล้วลูกป่วยลูกเสียอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันก็ทำให้เป๋ได้ หรือว่าส่วนหนึ่งก็คือผมว่ามันเป็นช่วงที่ร่างกายเรามันผ่านจุดพีคไปแล้วมันเริ่มโรยลาแล้วแต่ว่าไอ้ตอนแรกที่มันผ่านจุดพีคแล้วมันเริ่มลงอ่ะเราอาจจะยังไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าเรามารู้สึกตอนที่มันลงไปสักพักแล้วนึกออกปะ อ่าผมว่าเนี่ยมันเหมือนกับผมในช่วงเนี้ยคือผมว่าถ้าสมมติผมไม่เสียน้องชายอ่ะผมก็อาจจะยังไม่เจอเรื่อง midlife crisis แต่อาจจะไปเจอในอีกสักประมาณสัก3-4 ปีที่แบบร่างกายผมมันเริ่มแย่แล้วผมก็รู้สึกแล้วว่าแบบไอ้เชี่ยกูทำงานมากูประสบความสำเร็จกูมีเวลาเป็นของตัวเองแล้วมีเงินมีทองแล้ว แต่ร่างกายมันเริ่มแย่แล้ว มันแบบอยากจะใช้เงินแม่งก็ไม่ค่อยแฮปปี้เต็มที่แล้วแบบนี้ มันก็เลยอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันยังไงวะสุดท้ายแล้ว เราคิดว่าเราจะมีทุกอย่างได้แต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยคือ คิดว่าผมต้องเรียนตรงๆว่าไอการตั้งคำถามทบทวนตัวเองในทุกๆมุมของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานตัวตนของเรา personality หรือความสัมพันธ์พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับทุกคนอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นวิกฤตที่เรียกว่า midlife crisis จริงๆอ่ะไอความรู้สึกสับสนข้างในอ่ะหรือปฏิเสธตัวเองอยู่ข้างในอ่ะมันต้องรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามึงสูญเสียการควบคุมของมึงเหมือนกับที่กูเคยสูญเสียการควบคุมของตัวเองแล้วทิ้งทุกอย่างในชีวิตกูรู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปอ่ะตอนที่กูเคยเล่าให้พี่บวงฟังว่าผมไม่สามารถยอมรับตัวตนของตัวเองได้ในวัยหนึ่งอ่ะแล้วมันเกิดเป็นการต่อต้านตัวเองแล้วไม่พอใจในตัวเองมากๆทำให้ผมต้องหนีไปเนี่ยผมคิดว่าตอนนั้นอ่ะผมค่อนข้างสูญเสียการควบคุมเพราะว่าผมตัดสินใจด้วยอารมณ์เยอะแล้วมันก็แบบว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากลองผิดลองถูกกับพี่บวงมันเลยเรียกว่ามันเป็นวิกฤตไงคือถ้าเกิดว่ามึงทบทวนตัวเองว่าเราเป็นพี่ที่ดีไหมเราเป็นคนที่ดีไหมงานที่กูชอบอยู่นี้ไหมแล้วมึงฟังก์ชันชีวิตมึงไปได้อะแล้วมึงค่อยๆหาคำตอบกูไม่เรียกว่ามันเป็น crisis แต่ crisis คือมันส่งผลกระทบอื่นที่มันเป็นความเสียหายรุนแรงอะไรแบบนี้มันถึงจะค่อนข้างชัดเจนซึ่ง midlife crisis ที่เรียกว่าจริงๆเนี่ยมันมีตัวอย่างที่พอจะเห็นแล้วก็เทียบเคียงได้5อันที่ผมจดมาไม่ได้เรียกว่า cover หมดนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยคุณพอลิงก์ได้แน่นอนข้อแรกตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นลาออกแบบไม่มีแผนหรือถ้ามีแผนก็เป็นแผนกากๆทิ้งความสัมพันธ์ระยะยาวแบบฉับพลันคือมึงตัดสินใจเพราะว่ามึงอึดอัดมากแล้วมึงต้องการจะแบบหนีหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรโดยที่มันไม่ได้ผ่านการไต่ตองมาก่อนบางทีถ้าเกิดว่ามึงฟลุกดีมึงตัดสิ่งที่แย่ออกไปมันก็ดีกับมึงแต่ในหลายๆครั้งบางคนมันตัดคนในครอบครัวมันตัดสิ่งที่ดีออกไปเพราะว่ามันกำลังลนอยู่มันกำลังแบบคริสิสอยู่พี่บวงนึกภาพออกไหมมึงก็อาจจะตัดสินใจหุนหันพลันแล่นได้แล้วก็เป็นความเสียใจแบบตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออันหนึ่งที่พอจะสังเกตเห็นได้ข้อที่สองความรู้สึกว่างเปล่าหนักจนใช้ชีวิตยากสิ่งที่เคยชอบกลับไม่รู้สึกอะไรแล้วอันเนี้ยมันจะมีความใกล้เคียงกับภาวะซึมเศร้าพี่บวงมันแยกกันยากมากในสภาวะที่มึงกำลังเผชิญหน้า midlife crisis แล้วมันลบกวนชีวิตมึงแล้วมึงไม่เอนจอยการดูหนังไม่เอนจอยกิจกรรมเดิมมึงแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นซึมเศร้าหรือมึงกำลังเผชิญmidlife crisis แล้วผมถามแฟนผมที่เป็นนักจิตวิทยาเขาบอกว่าโดยใครที่เหลือง่ายๆเนี่ยมันคือเรื่องของชีววิทยาละคือถ้าเกิดว่ามึงสับสนแต่ว่ามึงฟังก์ชันหมายถึงอะไรหมายถึงกินขี้ปีนอนพี่บวงไอ้คำนี้ที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กความอยากอาหารมีขี้ยังเป็นทรงปี้เซลล์กระเจียวแข็งนอนหลับเต็มอิ่มมีคุณภาพคือถ้าเกิดว่าตรงนี้ของมึงมันดีแต่มึงใช้ชีวิตแบบไม่เอนจอยอันนี้มึง midlife crisis แต่ถ้าเกิดว่าสุขภาพมึงแย่ไปด้วยแล้วมึงกินข้าวไม่ได้อันนี้ซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็อาจจะพอแยกได้คร่าวๆนะฮะข้อที่2ข้อที่3หมกมุ่นกับเวลาที่เหลือรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยสายเกินไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ทันกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลามีความแบบนั่งชั่งใจนั่งเสียดายเวลาอดีตกังวลกับอนาคตที่จะมาถึงอันนี้ก็เป็นอาการที่พอจะดูได้นะสำหรับตัวผมผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงพี่ผมพอลิงก์ได้ไหมมันมีอะไรที่มันเข้ามึงบ้างไหมเนี่ย3ข้อแรกผมว่าข้อแรกเนี่ยเต็มเลยแต่ข้อที่2เนี่ยผมเฉยๆผมยังกินขี้ปีนอนได้ปกติส่วนข้อที่3เนี่ยมันมาในรูปแบบที่มันเบาบางพี่บิ๊กยังไงเบาซึ่ง
ซึ่งถ้าสมมุติว่ารูปแบบเบาบางเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นความที่ตัวผมมันมีความรับผิดชอบมากขึ้นมากกว่า คือถ้าพี่บิ๊กออฟเซสพี่บิ๊กแบบว่าหมกมุ่นกับการที่แบบไอ้เชี่ยไม่ได้แล้วชีวิตกูแม่งเหลือเวลาอีกไม่นานกูต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพี่บิ๊กร้อนรนใจอ่ะอันนั้นมันคือเป็นหมกมุ่นใช่ไหมพี่บิ๊กรู้สึกว่าพี่บิ๊กแบบเวลาเหลือน้อยแล้วต้องใช้ชีวิตให้มีต้อง ประ ประ โย สบชน์และต้องประสบ ผ่า ค น วาม มา สำเร็จ ไม่ แล้ มี ว ประโยชน์เลย อืม อันนั้นคือหมกมุ่นแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยหลังๆมาเนี่ยผมก็พยายามที่จะใช้เวลา24ชั่วโมงที่มีให้เป็นประโยชน์นะแบบไปยิมออกกำลังกายทำงานพบปะผู้คนแฮงเอาท์อย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าผมแค่รู้สึกว่าผมมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เอาชนะความขี้เกียจในตัวได้มากขึ้นแค่นั้นสำหรับผมมัน เชี่ย มันไม่ได้หนักมันไม่ได้ออฟเซสก็คือเออข้อนี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับพี่บวงมากในตอนนี้ใช่ใช่ ข้อที่ 4 เปรียบเทียบตัวเองจนเสียสมดุล รู้สึกว่าคนอื่นไปไกลกว่า มองชีวิตตัวเองล้มเหลว แล้วก็อาจจะหยุดทำทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมึงเพิ่งเริ่มแล้วมึงก็อยู่ในแทร็กที่ถูกต้องแล้ว แต่เพราะมึงเปรียบเทียบจนเสียสมดุล แล้วเป็นเรื่องที่มันแทบจะไม่สามารถแกะออกไปได้จากสังคม individualism สังคมของมนุษย์ที่ส่วนหนึ่งก็พึ่งพานะ แต่ส่วนหนึ่งก็แข่งขันอ่ะพี่บวงเปรียบเทียบตัวเองจนเสียสมดุลอันนี้หลายคนเป็นพี่บวงข้อสุดท้ายข้อ 5 พฤติกรรมหลีกหนีพฤติกรรมของการหาชีพโดพามีนให้ตัวเองเที่ยวเสพติดทำลายตัวเอง วิ่งหนีปัญหา พยายามหาอะไรมาดิสแทรกไม่ให้มึงจะต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่มึงยังไม่ได้ตอบ หรือตัวตนที่มึงไม่อยากจะรับ มึงก็หนีไปเรื่อยๆหาทำนู่นหาทำนี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมหนึ่งที่สังเกตยากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงเริ่มรู้ทันตัวเองแล้วมึงจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อกูมาทำแบบนี้เพราะอะไรประมาณนี้ซึ่งในมุมผมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันดีไหมนะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละที่มิดไลฟ์คริสิสมันมาเร็วขึ้นนะพี่บวงเจอเร็วมันก็ดีเพราะว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดว่ามึงสามารถผ่านมันไปได้ช่วงเวลาที่มึงที่เหลือที่มึงซ่อมมิดไลฟ์คริสิสแล้วมึงใช้ชีวิตอีกแบบนึงนะสำหรับกูเลยใช้คำว่าจิตวิญญาณลอกคราบเป็นชื่อไลฟ์ในวันนี้พี่บวงมันคือความรู้สึกของผมตอนที่กำลังจะลอกคราบทางความรู้สึกทางความคิดหลังจากที่เราไม่ชอบการตัดสินใจในชีวิตของเราที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวตนที่เราเลือกเป็นงานที่เราเลือกทำความสัมพันธ์ที่เราเลือกมีแล้วพอมันลอกคราบเนี่ยก็อย่างที่บอกไปไอ้มิดไลฟ์คริสิสมันไม่ใช่จุดที่มันสบายนะแต่ว่าไอ้จุดตรงนั้นที่ผมลอกคราบคือจุดที่เจ็บปวดแล้วก็แบบหลงทางที่สุดแต่ถ้าเกิดว่ามึงทนอยู่กับมันมาได้แล้วมึงไม่เสียสติไปซะก่อนความนิ่งมันก็จะเริ่มมาให้บวงแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนมันผ่านมิดไลฟ์คริสิสกันมายังไงซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะมาถามอาทิตย์เนี้ยผมไปร้านน้องชายผมมาให้บวงไปเจอกับน้องๆที่ก็ชมรายการบิ๊กบวงแล้วก็เป็นแฟนคอเย็นนะมีน้องคนนึงมาคุยกับผมแล้วบอกว่าเขาชื่นชมพี่บุ๋มมากเขาบอกว่าเขาอยากจะมีความสามารถในการไม่แคร์สายตาสังคมและโลกใบนี้กล้าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่บ่วงคือน้องเขาบอกว่าการที่พี่บ่วงกล้าที่จะเล่าความลับหรือความผิดพลาดชีวิตพี่บ่วงได้แบบเขาก็ไม่รู้ว่าพี่บ่วงอายหรือเปล่าแต่ว่าพี่บ่วงเวลาอยู่หน้ากล้องเวลาแชร์กับคนอื่นพี่บ่วงแบบให้หมดเลยซึ่งสำหรับคนอื่นมันเป็นเรื่องที่เขาไม่คิดที่จะทำแล้วมันเป็นเรื่องที่มันยากมากเว้ยเขาก็เลยฝากผมถามมาว่าไอ้ความกล้าและไอ้การตัดสินใจแบบเนี้ยแบบพี่บ่วงเนี่ยมันน่าจะเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งนะที่เอาไปดีลกับไอ้วิกฤตวัยรุ่นวิกฤตวัยกลางคนได้พี่บ่วงทำยังไงพอจะแชร์เขาได้ไหมว่าความรู้สึกแบบนี้มันทำยังไงคะอะไรเงี้ยเขาถามมาโอ้มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวผมอยากจะมี แล้วมันอันนี้ผมวิเคราะห์ตัวเองนะผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะมีสองมันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาด้วยความพยายามที่ผมจะฝึกฝนผมคิดว่าตอนเด็กเนี่ยผมมีปมด้อยและมันถูกล้อมันถูกขยี้จนผมมันเหมือนจิตใจผมแตกสลายมันเหมือนเป็นแค่สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดว่าเราต้องเป็นอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็คือเราจะโดนทำร้ายไปเรื่อยๆมันเหมือนมันมีแค่2 ออปชันคือมึงจะแข็งจนมึงก็ไม่แคร์หรือมึงแคร์แล้วมึงก็จะโดนคนอื่นทำร้ายไปเรื่อยๆช่วงที่หนักที่สุดก็คือตอนที่ผมผ่าตัดนมไปแหละที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนผมมีหน้าอกใช่ไหม
แล้วผมเรียนโรงเรียนชายล้วนแล้วผมโดนล้อว่าผมแบบมีหน้าอก ผมโดนล้อว่านมใหญ่อะไรเงี้ยผมโดนล้อว่าผมเป็นตุ๊ด อืมคือมันทำให้ผมพูดตามตรงนะในสังคมของเด็กผู้ชายอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กผู้ชายวัยมต้นอ่ะแม่งคือเพื่อนเว้ยการยอคือมรับของเพื่อนความคิดของเพื่อนต่อมึงอ่ะมันมีแค่นั้นเว้ยในสังคมของเด็กผู้ชายอ่ะการที่เพื่อนมึงแม่งบอกว่าเฮ้ยมึงเจ๋งว่ะแม่งเป็นสิ่งที่แบบไอ้เชี่ยนี่คือจุดพีคของเด็กผู้ชายแล้วใช่ไม่งั้นเด็กผู้ชายมันไม่ไปทำอะไรห่ามๆหรอกจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านตรงข้ามอ่ะการที่เพื่อนมึงบอกว่ามึงแม่งไม่ใช่ผู้ชายอ่ะมึงแม่งไม่เจ๋งมันดูถูกเราอ่ะมันคือด้านตรงข้ามอืมแล้วผมอยู่กับความรู้สึกนั้นมานานมากจนผมคิดว่ามันไม่ใช่ตัวของผมหรอกที่ผมก้าวข้ามมาได้แต่มันก็แค่เหมือนสัญชาตญาณของสมองว่ากูรับไม่ได้แล้วกูรับไม่ได้กับเรื่องนี้แล้วรับไม่ได้ถึงขนาดผมคิดว่าแบบไม่มึงก็กูต้องตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะมันถึงขนาดนั้นแล้วมันก็เลยเหมือนมันคงมีสวิตช์อะไรบางอย่างในสมองที่มันเปิดแล้วมันก็แบบกูไม่แคร์ใครแล้วกูไม่เพราะถ้าปิดแล้วกูแคร์อืมเพราะถ้ากูแคร์กูตายแน่นอน ยิ่งแคร์ผมถึยิ่งเครียดงได้บอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้มาด้วยความสามารถของผมเองผมไม่ได้ฝึกถูกบีบแต่มันคือสัญชาติในการเอาตัวรอดอืมอีกส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นความทรงจำที่ผมมีกับน้องก็คือผมไม่ชอบเล่นเกมแล้วก็ที่บ้านเนี่ยมันก็มีคอมอยู่แค่เครื่องเดียวแล้วผมอ่ะก็เล่นเกมแล้วน้องผมก็ชอบดูอันเนี้ยผมพูดตามตรงว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอ่ะเริ่มทำช่อง YouTube คือแรงบันดาลใจสองอย่างของผมที่ผมอยากจะทำช่อง YouTube ก็คือผมรู้สึกว่าน้องผมชอบดูผมเล่นเกมอย่างอืมแรกแล้วผมก็ชอบดูคนใน YouTube เล่นเกมอืมผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยถ้าเราได้แบบว่าเล่นเกมให้คนอื่นดูแล้วคนอื่นเขาก็เอนจอยอ่ะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะอืมแล้วพอมันทำมาเรื่อยๆอ่ะช่องมันก็มีคอนเทนต์เพิ่มมันก็ไม่ได้มีแค่การเล่นเกมพอเริ่มมีคนดูมีคนพูดคุยเนี่ยมันก็รู้สึกว่าในส่วนหนึ่งเขารู้จักตัวตนเราก็อยากจะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างในตัวเราให้คนดูเหมือนแบบแค่แชร์ความรู้สึกหรือสิ่งที่เราเจออย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงแรกๆมันก็เหมือนเราคิดอะไรเรามีมุมมองอะไรเราก็แค่พูดเพื่อแบ่งปันให้กับคนดูเพื่อซึ่งมันคือคอนเซปต์ของการที่แบบเราทำอะไรให้คนดูได้ประโยชน์อะเราก็แฮปปี้อืมมันเป็นคอนเซปต์นั้นอืมแต่ว่าพอชีวิตมันผ่านไปเนี่ยมันไม่ได้เจอแต่เรื่องดีๆไงอืมมันก็เจอเรื่องแย่ๆแล้วมันไม่ใช่แค่ชีวิตของเราที่เจอเรื่องแย่ๆมันก็เป็นชีวิตของคนดูที่เขาเจอเรื่องแย่ๆแล้วบางทีเขาก็มาระบายบางทีอืมเขาก็มาปรึกษาเขาก็มาพูดคุยว่าผมเจอเรื่องนี้มาพี่ว่าผมควรทำยังไงดีอืมในมุมผมมันก็บางเรื่องผมก็คงจะให้คำตอบไม่ได้ เพราะผมก็ไม่ได้แบบรู้ทุกอย่างบนโลกหรอก แต่ว่าถ้าเรื่องอะไรที่ผมฟังแล้วผมพอจะช่วยได้ ผมพอจะวิเคราะห์หรือผมพอจะแนะนำในบางมุม แล้วมันจะเป็นประโยชน์ให้คนฟังผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะ อืมแล้วโดยเฉพาะกับเรื่องบางเรื่องที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เจอ หรือเรื่องบางเรื่องที่คนส่วนใหญ่เจอแล้วไม่อยากจะมาพูดอยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมมองว่ามันยิ่งเป็นเรื่องที่ถ้าสมมุติว่าเราทำประโยชน์ให้ใครได้อะผมก็ยินดีที่จะทำนะ เชี่ยเออในมุมผมอ่ะคือมันก็เป็นความรู้สึกนั้นมากกว่าที่มันทำให้แบบเรื่องอะไรที่ผมเจอมาแล้วมันต่อให้มันจะเป็นเรื่องน่าอายหรือมันจะเป็นเรื่องแย่ผมก็ยินดีที่จะแชร์เพราะผมคิดว่าในสังคมอ่ะมันก็มีคนที่เจอเรื่องนี้แล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้มีวิธีรับมือแบบที่เราสามารถผ่านมันไปได้อืมอะไรแบบเนี้ยอืมชื่อพี่วงแชร์ดีว่ะไอประเด็นเรื่องของความกล้าและการตัดสินใจที่มันดีอ่ะแม้จะถูกแรงกดดันบีบไปเยอะเนี่ยผมต้องเรียนตรงว่าบางทีมันเรียนแบบหรือมันสอนกันไม่ได้อย่างที่พี่บงบอกอ่ะคือมันก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นเทคนิคที่พี่บงจะแชร์ได้ว่าคุณต้องทำแบบนี้มันทำให้ผมเห็นว่าความกล้าหาญแล้วความสามารถในการตัดสินใจอ่ะมันเป็นหนึ่งในสกิลที่คนมันโหยหาขนาดไหนผมคิดว่ามีคนจำนวนมากที่เลือกดูเลือกเสพหรือเลือกตามพี่บวงอาจจะเพียงแค่เพราะว่าในชีวิตอ่ะมันไม่มีพาร์ทเนี้ยขาดความกล้าหาญหรือการตัดสินใจที่ดีอ่ะแล้วเขาก็ทำไม่ได้เพียงแค่ว่าได้เห็นคนคนหนึ่งอ่ะมันมีความกล้าทำเหมือนที่แค่เราคิดอะแต่เราไม่กล้าทำอ่ะมันก็เป็นอะไรที่มันช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณหรือชีวิตคนไปอีกเรื่อยๆที่ผู้คนเขาต้องการนะไอ้เรื่องเนี้ยผมบอกเลยพี่บวง
มันมีคนโหยหาอยู่นะเพราะว่าโหพอมึงเจอปัญหาเข้าไปจริงๆแล้วอ่ะไอ้คำถามที่มันยากทั้งหมดกับการทบทวนตัวเอง มันเป็นอะไรที่มันซับซ้อนมันต้องใช้สติปัญญา มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้การควบคุมอารมณ์ที่เยอะมาก แล้วไหนจะความกล้าหาญอีกก็ ในตอนที่ผมไปอยู่แบบบอททอมอ่ะช่วงลอกคราบอะพี่บงคือแบบว่าพอลอกคราบมาเนื้อมันก็จะยังนิ่มๆอยู่เป็นเหมือนปูนิ่มอ่ะช่วงนั้นมึงจะแบบ vulnerable หรือว่าจะเปราะบางใช่ไหมมันก็มีวิธีการเอาตัวรอดหลากหลายวิธีของผมเนี่ยผมเอามาแชร์แล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่ข้อแรกหยุดตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ก่อนเชื่อกูมึงโฮไว้ก่อนมึงแบบว่าถ้าเกิดว่ามึงจะเอาแล้วมึงเพิ่มไปอีกสัก2 อาทิตย์มึงดึงไปเดือนนึงก็ได้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยังไม่เปลี่ยนใจค่อยว่ากันใหม่อะไรอย่างนี้2แยกให้ออกว่ามึงป่วยแบบซึมเศร้าหรือมึงอยู่ในวิกฤตตั้งคำถามตัวเองจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดอันนี้ต้องแยกให้ดีนะผมเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยไปปรึกษาแพทย์น่าจะช่วยได้ที่ผมเพิ่มเติมนิดนึงผมอะรับมือกับปัญหาเนี่ยโดยที่แม่งประดังประดาเข้ามาหมดเลยพี่บวงผมแค่ไม่มีในส่วนของวิกฤตวัยรุ่นเพราะผมรู้สึกว่าคำตอบเนี่ยผมตอบไปแล้วแต่ว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยผมมาเจอวิกฤตวัยกลางคนเนี่ยผมก็โดนแบบ2 เบอร์เลยมาทั้งความคิดแล้วความคิดมายังไม่รู้ตัวอยู่ไปจนซึมอยู่ไปจนน้ำหนักผมเหลือ59พี่บวงผมเคยเป็นแบบผีโกรงอะแบบว่าผอมแต่ว่ากระเจี๊ยวยาวอยู่นะกระเจี๊ยวยาวอยู่แต่ตัวนั้นผอมมากผมยาวคือถ้าสมมติว่าไม่มีกระเจี๊ยวอาจจะเหลือ42อะไรเงี้ยก็ว่าไปผมก็ไม่ได้ชัดเจนแต่ว่ามันมาทั้งความคิดและมาทั้งร่างกายคืออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่คราวนั้นนะผมไม่ได้พูดโมเมนต์หรืออะไรยังไงคือ ผมรอดมาได้อะไม่ตายอะไม่ใช่ความสามารถผมบอกเลยผมไม่โชคเชื่อคือคนซัพพอร์ตรอบตัวดีอันนี้คือข้อที่2ข้อที่3ผมระบายความรู้สึกแล้วก็เมนเทนความคิดตัวเองผ่านการเขียนมันจะมีอยู่ยุคนึงอะพี่บวงสมัยก่อนผมก็เขียนเฮียอะไรเรื่อยเปื่อยหมดอะอยากจะบางทีก็ตลกบ้างบางทีก็เครียดบ้างบางทีก็อะไรไปเรื่อยไอ้โปรเซสของการเขียนเนี่ยมันให้ผมจัดระเบียบความคิดและผมนั่งพักได้เยอะมากบางทีหลายๆครั้งความคิดแล้วมันเปลี่ยนตอนไหนตอนที่ผมมานั่งทวนคำพิมพ์ถูกหรือเปล่ามาอ่านอีก2-3 รอบอ่ะมันก็ได้มาดูตัวเองอีกรอบหนึ่งนะอันเนี้ยแต่คนอื่นอาจจะไม่เหมาะกับทางนี้หรือเปล่าก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผมการเขียนระบายผมทำอยู่เป็นปีแล้วทำให้ผมอ่ะได้คลอดงานเขียนนิทานญี่ปุ่นสิ่งแวดล้อมออกมาอันนั้นคืองานเขียนที่ผมเขียนตอนอยู่ในช่วงที่อยู่ในคริสิสนะพี่บงในเรื่องนั้นนะอันนี้ข้อ3ข้อที่4ช่วงเปราะบางต้องกลับเข้าหาสังคมไอเดียของการเป็นโซโล่ทวนวนลูปอยู่คนเดียวไม่เวิร์กสำหรับผมยิ่งผมออกไปอยู่คนเดียวผมยิ่งฟังแต่ตัวเองแล้วมันยิ่งผิดทางมันยิ่งไม่อยู่กับความเป็นจริงมันยิ่งเลอะเทอะไปเรื่อยๆผมแนะนำว่าในช่วงเวลาแบบนี้อย่าทิ้งสังคมอย่าทิ้งเพื่อนอย่าทิ้งคนที่เรารักพยายามบังคับตัวเองกลับเข้าหาสังคมแล้วมันก็จะพอให้เรากลับเข้ามาอยู่ในวงบทสนทนาที่มันมีแนวคิดอื่นที่มันเบสออนความจริงอยู่อะมึงไม่ได้แบบฟุ้งเฟ้ออยู่กับตัวมึงเองคนเดียวอะไรเงี้ยมี reflection บ้างนะและข้อสุดท้ายก็อย่างที่พี่บ่วงเขาทำได้ดีอยู่แล้วอย่าลืมพื้นฐานของชีวิตกินขี้ปี้นอนรักษาให้ดี midlife crisis ผ่านไปได้แน่นอนครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของความคิดแล้วคุณไปนั่งคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตานะแบบว่าจังหวะเวลาเราเจอใครตอนที่แบบว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่มันค่อนข้างแย่ของชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ midlife crisis ไม่ได้เป็นเหมือนตาปลานะฮะมันกลับมาหาเราได้เสมอมันเป็นคำถามของตัวตนที่เราทบทวนแล้วก็รีวิวตัวเองอยู่เสมอนะวันนี้แก้ไปได้แล้วอีก5 ปีอาจจะมาแดกกันอีกทีนึงก็ได้ก็ไม่รู้แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ